เข้าโรงเรียนนะโอ้แสดงว่าคนทำไมต้องยิงให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ขยับรถออกเลยคนต้องยิงแรงมากเดี๋ยวกระจกแตกโอ้โหนี่พี่เอฟออกมาแล้วคนดูดีแรงมากนะครับขยับรถมาด้วยนะครับผมใครที่จอดรถไว้หลังรถกระจกพังขาวหลังเข้าเลยทุกคนทีมงานคนขนบุญด้วยนะครับทุกการเดินทางของผมตลอด8 ปีที่ผ่านมาเข้าสู่ซีรีส์9นะครับทำไมครับผมแพ้มาตลอดนะครับปีที่แล้วผมบอกว่ามันนะผมไปลุยอยู่บ้านพี่ขวดเลยไปกับไปลุงเลี้ยงอยู่คนเราแล้วผมโอ้โหหัวสั่นหัวขวดเลยตอนนั้นผมได้เยอะขนาดไหน4,000โอ้ยพี่จำได้เพราะพี่เป็นคนจ่ายผมสุดยอดเลยผมเคยแพ้สูงสุดนะครับผมเคยแพ้สูงสุดนะครับซีรีส์ที่3นะครับ11 ประตูต่อ 0นะครับที่แพ้เรื่องนี้ก็คือมันหมดเวลาก่อนนะครับไม่งั้นช้าไม่งั้นแพ้เลยคนนี้นะครับผมทีมนักบอลหมายอยู่ไหนนะครับผมมาปากไม้ลงสนามนะครับครับทีมเราไม่ต้องวงคนอื่นเราลงสนามไปแล้วนะครับเชิญเข้าแถวที่กองเลยนะครับผมมาเลยครับขอเสียงตบมือน้องเจมส์จตุรงค์ครับเพลงที่เขาฟังมากเลยจานักการมาตัวอ้ายแม่ดึกที่มันร้องดึกที่หมายถึงโดนดึกมากขั้นแล้ววันนี้นะครับเขาก็ยังรับหน้าที่เป็นเทวดาโปรดคนที่เขายังนั่นดิเพราะไอ้เขาลงก่อนคนที่ยังไม่ลงอ่ะลูกวันนี้รู้สึกยังไงครับที่มาร่วมงานคนบุญนะครับน้องจีนเดี๋ยวผมไม่ทำนี่ก็รู้สึกดีนะครับได้ร่วมกันนะครับออกกำลังกายนะครับเป็นการกระชับมิตรแล้วก็เสริมความเข้าใจกับพี่น้องชาวตำบลบางสันนะครับไม่งั้นจะเพียงเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยกับเยาวชนนะครับน้องๆทุกคนในวันนี้นะครับขอให้ร่วมกิจกรรมนะครับอย่างมีความสุขนะครับรักและก็สมัครสมานสามัคคีกันความเป็นกีฬาแล้วก็คนที่มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับเพื่อให้กิจกรรมเราจนมาฮอดปี2วันนี้นะครับแต่ดูว่าแห่งนี้ความสุขกับเจ็บเลยเด้อนี่คืออะไรที่เรียนรู้งานมันจะกินเท่ามันจะนี่คนบุญน้องเอ็มลงสนามได้แล้วน้องบอยลงสนามได้แล้วเราต้องเปิดตัวเป็นทางการที่เปิดตัวเป็นทางการเราไม่เข้าแถวนะไปเข้าแถวยังไม่ลงให้ใส่ก่อนเข้าแถวเดี๋ยวผมจะมีงัวศกเอาพี่ได้รับมีโคศกงัวศกพี่แบบพี่ได้ไหมพี่แบบทำไม่มีเลยว่ะทำไม่มีเลยว่ะสาวที่เปิดฟุตบอลโลกมันใช้ไม่ได้มันติเอาอย่างนั้นเลยนะไม่ได้ก่อนจะสร้างฟุตบอลโลกใส่ลงไปวิ่งอ่ะลูกเข้าแถวที่หลังกองในการนะครับผมต่อไปเป็นการเริ่มการแข่งขันฟุตบอลนะครับเราตกแข่งทั้งหมดนะครับผมครึ่งละ90 นาทีไม่ถึงสำรองก่อนแล้วยังไงไม่จะลงเดี๋ยวนี้แต่หาตัวสำรองมาให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนใครที่ยังไม่ลงอ่ะค่ะเอามาให้ยืมใส่ก่อนใครที่ยังไม่ลงความสูงจะดีน้องเกมรู้สึกว่าความสูงน้องเกมจะดึงเครื่องมาเยอะนะครับต้อง42อ่ะนี่นะครับผมฉันเข้าแถวที่กองเลยครับผมพี่น้องรอดูมาอยู่นะครับผมตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมานิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าบ่ายนี้เราจะมีแข่งเราพูดถึงเรื่องแข่งนะครับพี่โเราพูดถึงเรื่องพูดแล้วนะครับรางวัลนะครับมูลค่าเกือบ30,000 บาทนะครับวันนี้นะครับผ้าห่มโรตัสอย่างดีนะครับแล้วก็ที่เป็นมูลค่าที่เป็นเหรียญอินดี้เลยนะ10,000 กว่าบาทนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับผมรวมกันแล้วก็เป็นเงินมูลค่า30,000 บาทนะครับผมต้องบอกว่าคนที่ไปร่วมแห่ขบวนของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในบ้านผาไม้ตำบลผาไม้หรือใครก็แต่นะครับถ้าสมมติว่าเก็บเหรียญโปรยทานได้ใช่ไหมพี่โตอันนี้เราบอกกันเก็บเหรียญโปรยทานได้เนี่ยนะครับแกะเลยโอ้ยหนุ่มชายอย่างนั้นเนี่ยเขาสูงวัยเขาสูงวัยเขาอยู่แล้วเราไปเข้าแถวเดี๋ยวเราจะได้โปรยทานไหวไหมมันไหวไหมอันนี้ผู้ไหนได้อยู่หมดแล้วได้อยู่ก็เอาพอผมนี่กับคนเดียวนะครับลอง4 พื้นบนเพื่อนมาอีกวันนี้รองเท้าแตกแค่ครับแล้วครับผมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตากล้องนะครับแบ่งหยุดโลกนะครับเก็บรองเท้าให้น้องด้วยไม่มีใครหาล่มมาให้ผมเลยนะครับผมล่มเหนียวออกนะครับฮอนก็ฮอนนะครับ
ตอนนี้ขออนุญาตมอบไมค์ให้กับทางมัวสดนะครับมัวสดเอาโฆษกนะแต่ว่าโฆษกมารับจ้างมานะครับโฆษก นี่นะครับผมต้องบอกว่าผมจ้างมาโดยเฉพาะเลยนะนะครับผมนะครับผมมอบไมค์ให้หน้าที่ตรงนี้ทางผมโฆษกนะครับมือเราเอามาตีด้วยนะครับผมเพื่อความสนุกสนานในการดูบอลครับ ไม่ใช่อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะมีการบันทึกภาพนะครับกลางสนามนะครับ ใส่ลงไปก่อนเลย ตายพร้อมนะครับโฆษกก็ต่อเลยเด้อไปใต้รูปที่เราจะเอาหน้าเนี่ยณเวลาต่อจากนี้ไป ได้ไหมลูกได้ไหม ไอ้ที่ยังไม่ผ่าน ครับก็ในอัศรีนะครับก็หลังนะครับคุณลุงเดชลิก้านะครับเป็นสายน้องนะครับนะครับก็เป็นกิจกรรมในการแข่งขันฟุตบอลนะครับประชาชนอังกฤษและบอลทางไทยนะครับก็เป็นฟุตบอลนะครับคือโลกมันได้หวานแสบจริงมากเลย ก็วิ่งพอให้ได้รู้ว่าลงแข่งกับเขาก็พอ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ไปไหม คนทำไมทุกท่านนะครับที่นะครับมาร่วมนะครับของทีมงานคนคนโดยเล็กน้อยคนนะครับ นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ ใส่ไปเถอะ ก็สนุกนะครับทุกวันคู่นี้นะครับอย่ากระพริบตานะครับต้องจองทางการถ่ายทอดสดถ้าเปิดเต้าให้ออกเลยที่กีฬาอยู่ปล่อยตัว นั่นแหละใส่วิ่งเนี่ย วันนี้นะครับเราก็ได้มาอินไอ้บุญนะครับกับทีมงานคนทั้งบุญนะครับเราก็ตู้นะครับสำหรับเกียร์กลาง ไม่นั่นแหละของใครก็ช่างเดี๋ยวหายของเน็ตอะอยู่ไหน วันนี้คือการแข่งขันนะครับก็สามารถจะเล่นได้ที่หลังจะล็อกหลังนะครับเราก็มีทีมนะครับผมสนุกนะครับขยับเข้ามานะครับก็ เดี๋ยวรอเตะข้างหลังดีกว่า เล่นไปนิดนะครับก็อยากใช้ผู้เล่นนะครับ11นะครับตัวนะครับ ลงหมดพร้อมกันหมดเลยเหรอ ก็จะเล่นเป็นตัวนะครับ แม่มันติดไม่ได้เลยเนาะมันหลวมมากเลย ไม่หนูก็ลงวิ่งก่อนไหมลูกลงวิ่งที่สนามก่อน ไปเล่นใครทำไม่ได้ ลงวิ่งสนามก่อน นักกีฬาทั้งสองทีมครับการทีที่ระทึกใจนะครับมาถึงแล้วมาถึงทุกบอลนะครับนะครับนครทำไปกับคนค้นตุ้นนะครับโดยใส่ให้น้องเดอะซิลิก้าครับรายชื่อรายนามของผู้บริหารออกด้วยผู้ชื่อนะครับของที่สามคนหมายเลขแปดทีนี้หมดและสิบนะครับหมายเลข12เจมส์ลงนะครับหมายเลข11นักบอลหมายเลข9แซมหมายเลข1นะครับเป็นธนวัฒน์หมายเลข4ลูกสุภกินนะครับหมายเลข7นะครับของผู้เล่นของคนกระปุ่นนะครับต่อไปนะครับเยอะนะครับ20กว่าท่านแล้วก็ต่อไปด้วยนะครับแล้วก็โดยมีบอลหมายเลข20นะครับธีรพงศ์สมบัติวงศ์หมายเลข29ธนวัฒน์เสียงบุญหมายเลข39พัชรพลนิสัยหมายเลข15พงศ์ศักดิ์สุขเสริมหมายเลข20ธีรพงศ์โนสุนเนินหมายเลข33จักรินทร์กระนอกหมายเลข21เสกรุ่นศิลปาหมายเลข9รัตตินศิลปาหมายเลข12เดินที่ผมหมายเลข18อภิรักษ์โสภาหมายเลข12จงรุ่นนาลีครับเขาเป็นศิลป์เป็นพระประธานเป็นจิตการดีจิตพงศ์ดุเด่นกำลังแรกร้องบทครับธีรพลวิจารศิลป์และองค์กรเกิดแก้วนะครับผู้จัดการทีมนะครับจากคุณศรีสดนะครับของพิธภัณฑ์ทางไหนนะครับสนุกสนานนะครับทุกวันคู่นี้นะครับก็เป็นตัวนะครับคลิปนะครับอินบุญนะครับกด19เติมมันให้น้องๆนะครับก็
ถือว่านะครับปีนี้นะครับที่มาบ้านเราให้ทุกคนนะครับก็ความสำเร็จนะครับในการเป็นศิลปินเต็มตัวนะครับ เราจะเป็นเจ้าว่าเป็นสังข้างมา อันนี้นักกีฬานะครับมาถ่ายรูปนะครับมันทำไมไม่เป็นขนาดนี้ตัดมันไม่ขนาดนี้ไม่ขนาดนี้ดีใจเลยทางไว้ไหมอยู่ด้วยกันกันมาเชิญเจ้าภาพนะครับสีเหลืองนะครับนครทำไมนะครับเราเปรียบนะครับอายุ ศิลสิทธิ์สู้ไหม ฮะ ศิลสิทธิ์สู้ไหม เราดูถ้วยให้นะครับมี2 ทีมนะครับต้องชนะอย่างเดียวนะครับสมัยในเกมยิงลูกโทษจบเกมนะครับเพื่อหาผู้ชนะนะครับรับถ้วย ผมบอกถือว่าจะออกไปซีพอแล้ววงตอนแรกเขาถามอะไรนะมันนี่โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่ดูอยู่นะครับ วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลการกุศลคนค้นบุญซีซั่น 9 นะครับโอ้ยังไม่ลงในครึ่งละ30 นาทีนะครับสำหรับผู้บอลผู้นี้ ใจกับทรงผมอ่ะ อย่ามาท้วงทรงผมนะ โบยเนี่ยกันแดดเยอะๆหน่อยต้องมองภาษาถาม50 3 ลูก 50พะนะ แตงโมยังแพงนะ ลูกละ100ทรงผมยังอีกพะนะครับว่าทรงผมดอกเห็ดครับอย่าท้วงสิไม่เอาไม่ท้วงสิขอบอลสมองนะครับข้างหลัง นี่ก่อนนี่แม่อยู่นี่พี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเคไปลงฮะไม่มันยังไม่มีรองเท้าติดไม่ได้ยืมเขาเจ้าให้นะ เขาไม่ยืมเนาะสิ เขาทำไมมันไม่หมุนวะ ได้นะครับก็จะได้แบบสนุกสนานกันไปนะครับ โอ้คุณไม่สามารถหมุนอุปกรณ์ขณะถ่ายทอดสดได้ นครทำไหนนะครับสีเหลืองนะครับในแดนเหนือคนทุกคนเงิน คนขับรุนสีน้ำเงินนะครับผม ได้ตอนนี้สนามเปิดนะครับรถทุกเรื่องเลยครับให้ทุกคนนะครับอยากได้เล่นดูนะครับก่อนนะครับ เอฟไม่อยู่นี่คนเดียวกันเด็ดมากเมื่อก่อนเขาไม่รู้ผมมาลุ่มจะผมทะลุครึ่งหลังเด้อบ่มีเกือบ นครผักไหมนะครับนครผักไหมนะครับเรามีอัดฉีดกันลูกละ1,000นะครับ จับตาดูนิดนึงครับร้อยเป็นหน้าประตูจะไปผ่านทางบอลนะครับเขาทำไมนะครับทำไมทางบอล ถือเลยนะพี่โจ้ถือ
ถ่าย เดี๋ยวบอลมาที่หมายเลขที่3ตัดบอลไปยังอยู่ที่เล็กคือหลังมาที่หมายเลข3ตัดบอลลูกนี้ยังไม่ผ่านชนะลงตัดบอลไปที่หุ่นพ้นต้นที่ผ่าไปประเดิมสแกนดีบอลสั้นมาให้กับหมายเลข9บอลลงอย่างบอลตรงนั้นอยู่จะได้ผ่านไปเลย17กำลังจะทำบอลไปลูกนี้แล้วขึ้นบังนะครับขึ้นบังตัดบอลเล่นบอลมาเร็วที่หมายเลขที่3ถูกขึ้นหลังไปถูกขึ้นบนขึ้นให้สั้นมาที่หมายเลข11นะครับเกมไปลงเอาเข้ามาที่หมายเลข3อย่างไปสวยครับตาเกมนะครับเราไปได้ยังไม่ยังไปยังทำไปได้อยู่ยังลูกนี้ตัดบอลที่หลังไปให้กับได้ยังได้บอลอยู่ที่คนที่เป็นหมายเลข10ได้บอลมองหาเพื่อนออกบอลไปทางซ้ายย้อนบอลไปตัดคืนหลังมาที่เน็กได้บอลยังปั๊มบอลกันอยู่ยังกระชากบอลไปได้ลงไปลงมาเลยบอลไม่ว่าให้บอลสั้นไปสุภกินไหนเกมได้บอลไหนบอลตัดเส้นไปลูกนี้เสียงเราวิ่งไอ้ลูกของอะไรอะไรขึ้นมาที่หมายเลข20ที่ได้บอลยังไม่ทางเราบอลไปยังไม่ทางหมายเลข7ตามบอลลูกออกสูงนะครับสนุกสนานกันให้บอลผู้ดีดูบอลที่3แค่ไปหน่อยนะครับหมายเลขที่3ทางไหนแต่บอลที่บอลมาที่หมายเลข18ตัดเดิมขึ้นหลังมาเล่นตัดบอลมาที่เกมได้บอลตัดบอลไปต่อสู้อยู่ที่ว่าไงยังได้บอลไม่ทัน มันไม่เอาไม่เอาไม่เอาเตะไม่เอาเตะแค่ใส่ไว้เฉย พุ่งขึ้นหลังมาที่หมายเลข33ตัดบอลให้หมายเลข10คู่รักษาประตูของไอ้สายบอลยาวไปลงทุนของบางไหมแล้วเขาทำไหมหมายเลข33ธีรพงศ์ตัวสูงเดินอยู่ไปที่ประเดิมตัดมาที่ไปลูกนี้ยังที่ไปหมายเลขที่3เขาทำไหม เพราะทำไมมีเบอร์12คนนะโอ้รักษาประตูโยนมาได้จะไปผ่านผ่านไปเรื่องนี้ยืนยันอยู่ที่หมายเลข7ได้บอลสุภกินให้บอลมาทันบอลไปที่หมายเลข21ลูกยังไม่ออกมาเดินโค้งมาหมายเลข21ทางไหนยังปั๊มบอลกันอยู่ยังแก้ไขทางการออกไม่ได้เป็นลูกเตะคอร์เนอร์ของนครทางไหนให้บอลสั้นมาลูกนี้หลอกขึ้นมาประเดิมยังไม่ได้อยู่เลยบอลมายังไม่ใช่ว่าบอลมาดีมาที่หมายเลข9ได้บอลยังบอลมาด้วยการเก็บบอลมาที่หมายธีรพงศ์หมายเลข33ขึ้นหลังมาให้ครับลงยุทธตัดบอลไปในด้านกลางยังเต็มที่ประเดิมตามมาทีเกมได้บอลมาที่ชัยนรงค์ตามสกัดบอลยังปั๊มบอลกันอยู่ชัยนรงค์ได้บอลลูกนี้ได้ที่บอลที่จัดไปที่ประเดิมยังไม่ได้อยู่ลูกนี้ได้ยังแก้ไขได้ไม่ได้อ้าวลูกนี้ยังโอเคนะครับเป็นคนหลุดนะครับทีบอลเนี่ยลงเลยบอลเดินไปก็ต้องตัดบอลนะบอลที่หมายเลข9ของฝั่งใหม่ถูกเกมดีบอลมายังไม่ผ่านฝั่งไหนให้บอลไปยังได้บอลอยู่ฝั่งไหนดีบอลเราไปโค้งขึ้นหลังมาที่หมายเลข23ได้บอลยังหลังจากเราบอลหลุดไปขึ้นเอาไปบ้างไงลูกนี้ ลำหน้ามันเข้าข้างหมายเลข7ทำไมคุณนะครับหมายเลข7โยนมายังลุ้นตัดบอลสกัดบอลยังไม่ครบยังไม่ได้10ไปลูกนี้ยิงเลยบอลเสียวนะครับไม่เข้านะครับลูกนี้เดี๋ยวตัดบอลโดนมาในเรื่องของคนที่หมายเลข3ที่ผมต้องสู้ด้วยกันประตูที่ออกมาได้เลยป่ะ พอถัดไป1-0นะครับได้แล้ว 1,000
ยังมีเวลานะครับคุณหมายเลข10รวมกันไปเรื่อยๆไปยังไม่ผ่านยกยศว่าไงทีมมาที่ถาวรอยู่ประมาณในเด็กกลางให้กับธีรพงศ์มาที่ชนรงค์ตะไปลูกนี้ยังลองที่ไหนก็สูงอยู่ตอนนี้ยังทำให้ทางการออกมาได้ว่าไง คือบอกเครียดเหรอ ทำไมน้ำมันมันโอนได้ถ้าเติมได้ทำไมถึงเติมไม่ได้ล่ะ ต่อไปที่ชนรงค์คือหลังมาที่ธีรพงศ์ยังกระชากเราไปได้อยู่ธีรพงศ์เป็นบ้านหน้าบ้านตู้แล้วก็ไปแก้ไขสถานที่ธีรพงศ์บนงานไม่ผมเห็นอันตรายไปเดินตามเกตบอลคือหลังมาให้กับถาวรคือหลังไปหากไหนยังได้บอลอยู่หากไหนออกบอลไอ้ตามเส้นลูกนี้ว่าไงออกไอ้ลงทุนของทุกคนนะครับ1-0 ไปแล้วยังมีเวลาครับ5,000แน่นอน10อัดฉีดลูกละพัน 2 คนนะเบอร์ 12 คนนะ คนบุญนะครับเบอร์10อัดฉีดลูกละพันหากไหนยังได้บอลอยู่ดีบอลให้ไปยังไม่ผ่านหมายเลข7คือหลังมาอยู่ที่ผักไปตรงไหนยังไงโอ้โหหมายเลข21จะติดเยอะ ลูกละพันเบอร์10ลูกละพันเบอร์10ลูกละพัน เบอร์10ลูกละพันนะครับอินบุญ ป้าบอกจะให้ลูกละพัน เบอร์11ลูกละเทียเบอร์11ลูกละเทือไม่มาละเบอร์เด้อเจมรอหมูก่อนนะหลังมาที่หมายเลข23ได้บอลอยู่หลังมาที่หมายเลข18ปะเดิมมาได้บอลยังลากไปไม่ผ่านหลุดไปที่หมายเลข15พักไปให้บอลไปทางขวาออกหมายเลข8นะครับมีคนอัดฉีดนะครับเน็ตเตะเข้าลูกละร้อยนะครับ เน็กเรียบร้อย ลูกละพันศิลสิทธิ์ลงลูกละพันเหมือนกันนะศิลสิทธิ์ลงอ่ะลูกละพัน ลูกละ 2,000 เก็บ ค่ะ ตัวนะครับ เฮ้ยขอทุย นะครับของคนคนเอาเล็กนะครับหมายเลข44เข้าไปนะครับทีมของคนนะครับหมายเลข10ได้ 1,000นะครับตอนนี้ เอ๊ะลูกละร้อย พี่โก้มาตามดูนะครับ โอ้ เอ๊ะสู้ๆลูกละร้อย เน็กลูกละร้อย เกมเตะข้าวให้ลูกละ500 เกมเตะเข้าลูกละ500ต่อมาผมให้มาที่หมายเลข3ได้บอลยังไม่ผ่านหมายเลข9ยังได้บอลอยู่ยังกระชากบอลไปยังกระชากบอลไปให้หมายเลขไปลูกนี้หมายเลข7จะตามมาไว้ก็จะผลใส่ลูกนี้จะตึงบอลมาดูลูกนี้จะตึงได้หมายเลข8แล้วจะผลตามมาเลยยังไม่ผ่านหมายเลข15ทำไมบอลมาลูกมาที่ฝั่งไหนยังได้บอลที่หมายเลข21ลูกออก ไม่เป็นไร บุกบอลเร็วมายังไม่ผ่านติดลูกนี้ที่หมายเลข3เป็นคนติดต่อกลับได้ไหมผักไหมผักหมายเลข3ติดต่อเรามาให้มาเดินตัดบอลมาตามแก้ไขขันกันมาหมายเลข44เอาดูดีหมายเลข5บอลโอ้โหแอน มาขึ้นอย่างตัวเสียงเมื่อกี้ เสียบอลตุ้มรอดไปให้กับธีรพงศ์ได้บอลอยู่ลูกนี้ยังรอบยังกระชับเข้ามาไม่ยิงไปลูกนี้ตัดผู้เล่นมาที่ลูกนี้การแก้ไขที่หมายเลข10ได้บอลไปที่หมายเลข7ติดบอลให้เน็ตอะไรลูกนี้มันจะไปเลยให้มันมาใส่แล้วตรงนี้มีบอลไปให้ว่าไงโอ้แล้วครับเข้าเอาจนได้2-1นะครับน้องเน็ตลูกละร้อยต้องไปให้เบอร์10ถึงลูกละพันเรามาแบ่งกันพวกเรา ผักไหมสู้หน่อย เอา
อยากเสียเงิน อยากเสียอีก 2-1นะครับคุณจุนนำผักไหนไปแล้วนะครับน้องเทมนะครับเบอร์11นะครับมีอาชีพนะครับไม่ได้ให้500เอามาช่างมาลูกนี้โอ้โห เดี๋ยวคนอื่นไม่มีกำลังใจเลยนะ แม่โอนให้แม่อาชีพ500แล้วก็คืนแม่600แบงค์พันเกมนะครับดิแกมสังกัดแกมนิโกเกมตัวเรื่องจะเอาลูกมา500จับตาดูยากับพริบตาทั้งหลับตาแล้วมองไม่เห็นเลยมาจับตาดูพระชายอีกครั้งครับเกมไหลออกมาเดินบอลออกไปผู้สร้างประตูทางไหนลุกเข้าไปแล้ว ลงบอลได้ แข่งลูกละ100ยังไม่ได้เลยเด็กเอ้ยคนอื่นเขาได้หมดแล้วเล็บมีขนาดชีแล้ว500เป็น600ไอ้500เอาเอาไปใครกันไหมมาที่ไหนที่เด็ดยังหลอกอยู่ลูกนี้ตัดขึ้นหลังมาทำไมตัดมาปิดบอลสั้นมาลูกนี้ว่าไงยังที่เด็กกระชากไปขึ้นหลังมาโอ้ยนักไฟในหาอะไรผมต้องไงเหรอผมลอยขวามือเนี่ยน้ำได้ดีใจหลายๆมาแดงกันเนี่ยเด้อ ไม่น้องเน็กไงคนหนึ่งก็ติดตามเขาถามลูกไง ลงยุทธนาลี3-1ตัดบอลไปทีละพงอะไรเพื่อรักษาประตูของคนบุญเปิดบอลเร็วมากทางสนามยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูของไหนคือหลังมาขึ้นขาดหายไปเอาเป็นคนตัดบอลมาที่หมายเลข10ตีบอลไปในแดนของนครผักไหนผมรับว่าทะลุยุบเป็นโลกเป็นอาเก็ตตัวไม่รู้ไม่ไป แต่ลูกตั้งแต่ออกจากประตูของนครผักไหนรถบอลมาสนามยังอยู่ในแดนผักไหนทีละพงเอาไปสุดยอดเลยครับผู้รักษาประตู สู้ลูกละร้อยสู้ลูกละร้อยลูกนี้ เบอร์8นะครับลูกละ100นะครับลูกเล็กลูกใหญ่500ตัดมายังติดอยู่ที่บางไหมคือหลังมาที่ไหนได้บ้างมาทำชิ้นบอลมายังติดอยู่ที่ไหนได้เกมตัดเก็บบอลได้เกมกระโดดขึ้นมาเกมบอลติดอยู่ที่บางไหนบอลลงลูกนี้ทำการแก้ไขจัดการออกมาได้เล่น100 200 300ว่าได้การทำเราไปแก้ไขที่มาเดิมจะกระชากบอลมาอยู่ฝั่งไหนตรงอัพแล้วก็จังไหนผ่านหมายเลข10เป็นมาที่หมายเลข1ไม่ทางบอลออกก็รู้ของทางไหนยังเป็นอุปกรณ์นี้มาให้กับชัยนรงค์โค้งออกไปทีนี้อะไรดูทางประตูทำเข้าประตูตัวเองเสียลูกละ300เวลาลูกนี้โก้กับไหนยังไงลูกนี้ที่เกมตามแก้ไขที่บอลลุกขึ้นมา
เลข 10จำได้หมายเลข 9ตามแก้ไขที่ผ่านไหนผ่านไหนจำได้อยู่ที่หมายเลข10ได้บอลยังชักรับบอลไป 1,000 ลูกนี้มาให้จะแก้ โอ้ยเด็ก จับไม่พ้นเขตนะครับลูกนี้มาที่ผ่านไหนหมายเลข 9หมายเลข 9ตัดบอลออกไปให้ครับผ่านไหนหมายเลขที่11เปลี่ยนบอลคืนหลังมาที่ถาวรหมายเลข 16ตามมาลูกยาวมาผู้รักษาประตูเกิดเสียงฟ้าเลยบอลมาลูกนี้ติดที่หมายเลข 23ตัดได้บอลยังเก็บบอลไปได้อยู่ที่จักริดว่าไงลูกนี้ยังเสียได้ต่อตัดไปที่ปะเดิมได้บอลปะเดิมมาหาเพื่อนจากที่เองไม่จริงลูกนี้ปะเดิมยอมไปลูกนี้โอ้โหทำหาเพื่อนได้ผมรู้แล้วครับว่าฝั่งไหนทำไมยังไม่ทำประตูยังไม่มีคนอัดฉีดนะครับรอนะครับรอคนอัดฉีดนะครับเปลี่ยนตัวทั้งฝั่งไหนเบอร์ 9นะครับเบอร์ 9ออกนะครับโอ้เขาเก่าเมื่อยเลยก็แม่มุมหนาคนเลยแล้วสู้ลูกละร้อยลูกสู้ลูกละร้อย โอ้ยนะครับตะมาดิยมนะครับเอาแบบที่แบบแต่งตัวอะไร ยังจะกินได้บอลอยู่ยังทางของบอลไปทางขวาให้ครับหมายเลข 33 ธีรพงศ์ตามไปลูกนี้เปลี่ยนตัวครับเอาเกมธีรพงศ์เอาเกมจะลงออกนะครับหมายเลข 11นะครับ500ออกมาแล้วครับโอกาสเอาหมายเลข 8นะครับธีรพงศ์เต็มนะครับ ยืมเกือบตัวเลยยืมเกือบตัว เกมรองเท้ามาให้ ยืมเกือบตัวเลย เกมรองเท้าให้น้อง เขาเสยอ่ะยืมเราโอ้ดีตัวเขาอ่ะ น้ำเผาอยู่หลังรถครับ สั่งกระทำสนามกันไหม ศิลปินงานยืมครับ ลงมาประตูเดียวเรียบร้อย มันจะออกมาไหมสุดได้ยี่ หมายเลขที่ 3นะครับเป็นคน เป็นเพราะหมายเลข11ออกได้ยิงเข้าครับ เสาประตูนะครับทางเข้า2-3 ใช่ได้ป่ะล่ะ ก็ใช่เบียร์ ใช่ เล็กมาที่หมายเลข 3 คือหลังมาที่ ลูกละ2,000 คือหลังมาลูกนี้ที่ผ่านไหมได้บอลที่หมายเลข 9ได้บอลเดี๋ยวมาหาเพื่อนศิลสิทธิ์กำลังนะครับศิลสิทธิ์ได้ลูกนี้หมายเลข 7ยังที่บอลกับที่ธีรพงศ์ไปที่หมายเลข 8ธีรพงศ์ออกไปให้บอลนะครับคนตัดมาไม่ว่าให้ลูกลูกนี้แก้ไขมาได้ผู้รักษาประตูยังอยู่ที่ฝั่งไหนเสียงวีก็คือบอกเป็นคนนะครับทุกบอล เอาได้ ได้41 เอาถุงเท้าน้ำบ่ เก่งได้ซะ เอาเบอร์สีงานสักหน่อย ให้มาดามเบอร์สยาม มาที่ไหนเลยได้บอลมีบอลอยู่ยังไม่พ้นอันตรายยังแก้ไขฝั่งไหนแก้ไขมายังไม่พ้นกินอันตรายฝั่งไหนโตมาเปรี้ยวนะครับมาที่ชนะลงกระชากรับบอลกันหมายเลข 14เรื่องจริงนะครับตรงนี้โอ้โหต้องมาที่ขาแรงเร็วยังเอาเบอร์นั้นอาจารย์ท่านก็บอกว่าชนะลงแรงเร็วเลยยังเร็วเหนียวหงเลย เบอร์10 ไม่ใช่เบอร์ 10ไม่ใช่เบอร์ 10 แบตจะหมดแล้วอ่ะไม่เบอร์10มี2 คน เนี่ยมาทำยังไงเนี่ยเปลี่ยนออกเลยอย่างน้อย ราคาไม่โตมาให้คุณพุ่นรุ่นมาที่จะลงมาที่ปะเดิมได้บอลอยู่ยังอาจารย์ระบาด แบตกำลังจะหมดแล้วนะเหลือ 20% มาที่หมายเลขธีรพงศ์ได้บอลให้บอลสวยแล้วลูกนี้ยังไม่ผ่านถาวรการติดบอลมาที่เล็กได้ไหมหมายเลข10ได้บอลมาทำได้มาลูกนี้นี่ไปค้ากับเดี๋ยวศิลสิทธิ์กำลังจะลงนะครับ พี่บริหารเขตผมมาเนี่ย การไม่ขึ้นไหนขาร้อยเป็นหัวต่อไป4-5-2เอาเปลี่ยนตัวนะครับ มาจับเป็นยิ่งเขาเบิร์ดเลยเฮ้ย คนบุญ โอ้ยตายหนูลงไป เขตต้อง ใส่ไหนเลข 1นะครับ
จะพยายามครับ นี่ดูลูกเสียก่อนเสียก่อนต่อไปที่หมายเลขที่11 โอ้เล่นให้มันขั้นเขากันนี่ ต่อมาที่ อัดฉีดเขตศิลสิทธิ์ลูกละ 2,000 นะครับเขตศิลสิทธิ์ ที่หมายเลข10ได้บอลตัวยังไม่ปล่อยบอลยังรออยู่ลูกนี้บอลหาเพื่อน10ให้บอลทางด้านในรับเส้นมาเสิร์ฟกับลูกนี้หมายเลข3ไปแค่บอลต่อไปลูกนี้ยัง เบอร์ 22ได้มา2,000ลงไปใหม่แล้วก็ 2,000จะประตูเลยนี่แล้วก็ขึ้นกับ2,300เบอร์22นะครับมีคนเอาชิมครับแม่วาวนะครับ2,000นะครับเขตศิลสิทธิ์นะครับคนเดียวบอลมันก่ออยู่ตีนเนี่ย บอลมาลูกนี้ยังไม่ผักไหนถาวรได้ไหนโยนบอลมาหมายเลข3บอลลงอยู่ที่จักริดผักไหนลูกบอลผักไหนลูกบอลถูกไปที่หมายเลข5ลูกบอลลูกนี้ได้ให้บอลไปทางขวาตั้งไม่ทันโอมาที่นี้ปะเทียกินลูกนี้4-2นะครับไหนจะได้บอลที่ดีก็พงดีบอลกระชับที่หมายเลข23ได้บอลจากกระชับเราไปอยู่ลูกนี้ว่าไงกระชับเราไปที่หมายเลข22หมายเลข22แต่บอลคือมาที่หมายเลข33อะไรดีบอลคือหลังมาให้บอลมาเริ่มจะตัดบอลยิงไงโอ้โห2-4นะครับไม่ใช่ว่าหน้าเด้อคนข้างบนโยนบอลมาให้กับหมายเลข10แล้วไงลูกนี้ดูครับเป็นลูกคุณของคนข้างบนดูไปหมายเลข10ขึ้นหลังมาที่หมายเลข8ได้บอลต่อไปจะเดินกลางให้กับว่าไงลูกนี้จะผ่านได้ไหมยังไม่ได้อยู่ลูกก็โอ้โหยิงไกลนะครับเดี๋ยวมาได้กับมาเดิมมาบอลคือหลังมาที่มาเทียบยังได้บอลอยู่มาเทียบให้บอลยังติดอยู่ที่ไหนเนี่ย10ได้บอลยังคอยมาไอ้ลูกนี้ยังไม่ได้แตะลูกเลยเหรอ ยังมาที่ยังไม่คือหลังไปต่อส้นคือหลังมาที่หมายเลข23ของฝั่งไหนนครฝั่งไหนให้บอลไปยังไม่ผ่าน44เล่นบอลเร็วฝั่งไหนเล่นบอลเร็วคุณว่าไงฝั่งไหนยังไม่ได้อยู่ฝั่งไหนสั่งได้ยิงลูกนี้ไม่ลงกรอบนะครับลูกออกวัยรุ่นเกาหลี ไม่มีอะไรที่จะเป็นติด ผมใช่ไหม น้องชายเธอถ่ายให้หน่อยถ่ายให้ปาถ่ายให้หน่อย น่ารักออก คน มันสิแต่คนเขาเงียบ นึกว่าต้องเด็ก มาได้ คนเงียบ ลูกออก ไว้จะสิอะไร หลังจากให้หมายเลข10เอฟอีกคนเดี๋ยวจะมาดูครับทำไมออกมาทางขวามาจะให้ยังไม่ผ่านหมายเลข10คงติดมาอยู่ที่อาจารย์พลขึ้นหลังมาที่หมายเลข3มาให้ยังตั้งเก็บบอลที่หมายเลข1ได้บอลยังคือบอลมาอยู่กลางสนามหมายเลขตีละพงษ์ได้บอลแต่ประมาณที่ปะเดินได้บอลลูกนี้คิดว่ายังไม่ผ่านหมายเลข3คนบนให้บอลก็สั้นมาให้กับอะไรลูกนี้เอฟไปได้อยู่ว่าไงเอฟเอาตัดมาไปที่ปะเดิม
มาเทียบออกไปลูกนี้กับพี่น้องของมันมาที่ชัยนาลงไล่บอลทางไหนลูกนี้ชัยนาลงปัดบอลมาให้บอลเข้ามาผู้รักษาประตูลูกออกไอ้บอลก็สั้นไปต่อส้นมายังไม่ผ่านอินบอลมาที่ไหน22แล้วบอลให้บอลมายังไม่ผ่านขาบอล22ตามแล้วได้บอลขาออกไปเลยมาที่เอได้บอลทิ้งบอลมาให้กันได้เล่น100เล่น600500ขึ้นมาว่าไงไม่ได้ยิงโอ้โหยังไม่ได้เปลี่ยนตัวแล้วก็ทำไง19ออนนะครับท่านอาจารย์ชัยนะครับผ่อนอายุมากแล้วหายที่19ลงเลยนะครับธีรพงศ์สมบัติวงศ์อาวันมาที่23ตัดบอลมาที่6มาที่คนอื่นบนมาที่หมายที่22หลุดมาที่มาเทียบได้บอลลูกนี้มายังมีบอลยังไม่ผ่านคนบนมาเทียบมาเก็บบอลได้ยังไม่ผ่านได้เป็นแบบไทยบอลนะครับไปที่หมายเล่นยังไงยังไม่ผ่านฝั่งไหนแก้ไขเรื่องการออกมาได้ไหมยังไงธีรพงศ์มาที่มาเทียบตัดบอลไปที่ธีรพงศ์ตัดบอลขันมาเลยเท้าเอ๋แล้วเอาธีรพงศ์เดี๋ยวมึงได้บ้านเราลูกออกไงตัดต้นมาลูกนี้มาที่เล็กตัดต้นมาให้เอ็มว่าไงไม่ได้ว่าอะไรเลยมันหลอกไปก่อนเอาตัดต้นมาลูกนี้อะไรหมายเลข23ตัดต้นมายังไม่ผ่าน23ฝั่งไหนขึ้นบอลมาที่มาเทียบลูกมายังไม่ผ่านขึ้นบนหมายเลข10ให้บอลออกไปทางซ้ายหมายเลข26เราจะรับเพิ่มมีสายแล้วหมายเลข15ของคือโดนแท้คือโดนแท้คือโดนแท้ จะเป็นสร้างสรรค์เสียหน้าที่มาเลยเป็นเสียงกันหลายหมดเบอร์22มาจากไหนล่ะลูกละ2,000เบอร์22เอาเล่น100คนละเป็น500เอาหันเลยเอามือนำเอาตัดบอลมาเลย100ตัดบอลนะเอาตัดบอลนี่ตัดบอลตรงนี้อะไรต้องเล่นกันนะตัดบอลแน่เหมือนไรเหมือนอะไรที่มันไปเห็นคุณหน้าบ่ได้มันเป็นเบาหวานไม่ได้หนาคนภาคเมื่อยก้อนในคนภาคแน่จะปวดตอนนั้นคือก้อนเหรออัดฉีดแล้วคุณภาคคือบ่อัดเนี้ยที่จะเสียที่โตนี่จะคุณภาคคือบ่อัดเนี่ยคนภาคลูกละ5,000 กีบอัตมาปะเดินมาที่ว่าไงยิงลูกนี้เรียบร้อยเสียตังค์3-4อะไรนะจักรบาทแล้ว3-4ลูกละเท่าไหร่ลูกละ1,000ร้านนี้ไปหาบอกกันเอ๊ะเรื่องที่เดียวนะว่าอย่าลืมนะเอาผมจะมาผ่านก่อนให้แม่คุณนะคุณสาวผมนั่งสอนมาพอมันไม่นั่งพอกันอยู่ในข้างจับรถมาแล้วมันจะไม่คู่แค่วกันตอนนี้คนบนนะครับตามหมายไป4 ประตูตามที่สนามหมายเลข77ได้บอลออกมาที่หมายเลข9หมาย1ตัดบอลมาคนบนติดบอลมาอยู่ที่หมายเลข10ตั้งให้หมายเลข10เอ็มมีบุญอยากไปได้อยู่ลูกเอ็มจะได้อยู่ถ้าเอ็มไม่ปล่อยจะกลายเป็นแอบนะตัดบอลมาลูกนี้หมายเลข3ได้บอลอยากปั๊มบอลที่หมายเลข11จันทร์ทางเกมคุณบอลได้ที่หมายเลข9เซนต์บุญผมคนบนหมายเลข22,000ครับผมเอาไปเล่นด้วยแล้วอุ้มวิ่งหนีเข้าประตูเลยเอาทั้ง2 ลูกก็ 4,000แล้วการตีนมันจะต้องเขาเจมส์ใส่ทางไปนะครับหมายเลข23
โดนไปตรงนี้ต้องแก้ไขลูกออก เบอร์10สู้ ลูกไปลูกนี้คนทุกคนลูกบอลมาเน็ตลูกละร้อยเอาอีกมาเอาเป็นล้านหนึ่งร้อยได้มาแล้วล้านหนึ่งเอาอีกร้อยลูกเป็นล้านหนึ่งร้อยเอาเราบอลไปอยู่เน็ตจังดูจะไม่ผ่านตรงไหน หักมาน้อยต้องเชียร์ดังๆแหวนแบบกันค่ะ หุ่นขึ้นหลังมาให้กับหุ่นขึ้นเอามาว่าเจ็ดเอาไปแล้วนะครับหมายเลข22นะครับ 2,000 มารับนะครับผมจำผมให้รางวัลได้อยู่ไม่ให้นะครับผมกับผู้ใหญ่สุขีผู้ใหญ่ ศิรสิทธิ์เตะเข้าแล้วนะครับ ลูกละ 2,000แล้วครับอัดฉีดไปแล้วนะครับ ศิรสิทธิ์นะครับไม่ได้บอกโอ้ยไปเลยมันดีใจได้แต่ตั้ง2,000แต่ละคนก็ได้คอยยังดีใจแต่ไปได้คอยสิบหกตัดมาเร็วยังไปเพิ่มเรือห้องยังหมายเลข20ยังไงลูกนี่ยังอะไรยังไงเล่นต่อปะเดิมได้บอลอยู่หมายเลข16ปะเดิมยังไปเก็บบอลลูกนี้ออกเป็นลูกที่ออกมาไหมทำไมถึงเล่นจะมาคงลูกนี้หมายเลข10เกมบอลหมายเลข15ออกมาไหม สาดีใจตีเข้าเขาล้ำหน้าเลย อาจารย์เพิ่มนะครับใส่ออก เข่งใส่ขนไม้เป็นแบบไม้ถ้ามีน้ำสวยนะอาจารย์ถ้าแข่งท่านไม่มีคนเดียวแล้ว ลูกนี้มายังอยู่ที่ในแดนของคนพ้นบนตัดมาที่หมายเลข22เอามาอีกเอาไหมเอาอีกตัดมาที่ไปให้22เอาทุกบอลมาเลยนี่ได้ยินเสียง สาดีใจตีเข้าอ่ะเป็นเดนทีไม่เยอะ ได้ยินเสียงน้องเขตเขาบอกเพื่อนทำอะไรกับไป2,000ไป2,000ไปหาซื้อมาหมดเวลาครึ่งแรกขอเสียงปรบมือในการทำทีมเลยนะครับทีมกันก่อนเด้อตอนนี้สกอร์อยู่เท่าไหร่นะครับ 4-3อันไหนได้4ผมคุณได้4นะครับนัทพลนะครับกรุณามาจ่ายเงินที่พี่ด้วยนะครับ อย่าให้ต้องตามนะครับเขียนเช็คมาก็ได้ครับ ตายแดดนะครับศิรสิทธิ์ตายแดด เราจ่ายเงินสดนะครับจ่ายส่วนลดเชื่อเบื่อทวงนะครับสำหรับนะครับตอนนี้เรามีไอศกรีมสำหรับน้องๆนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับให้ไปรับประทานอาหารแล้วมีรสไอศกรีมนะครับพี่ๆนะครับประจำรสไอศกรีมด้วยนะครับ พี่ตาลน้ำเขตใส่เบอร์ 22 ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเด็กๆบางส่วนจะรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เหลือไอศกรีมนะครับ ตอนนี้เด็กๆนะครับมาเข้าแถวรับประทานไอศกรีมได้นะครับน้องๆจาก กองหน้า เทคนิคกรุงเทพนะครับ4 คนนะครับมาประจำถังไอศกรีมนะครับแล้วก็น้องๆจากราชภัฏอุบลนะครับก็มาช่วยสปอร์ตตรงนี้ให้พี่ด้วยนะครับเป็นแมตช์ที่สนุกสนาน